นั่นดิวันนั้นไปก็ว่ามันทำไม่ได้เนาะเด็กวันนี้ไปลาดกำลังจะขึ้นข้างกำลังจะหาทางจะขึ้นต้นตะโพกตรงนี้
มันอยู่แบบว่าเนาะไอตัวมันอยู่ในนั้นทีนี้ปากมันอ่ะนั่นเลยยังเลยจ้ะหรือเขาถามว่าเป็นยังไงไข่นี้ว่าโอไข่ผมก็สบายดีเป็นงูไอเหลี่ยมซะอ่ะถ้าไองูเหลี่ยมไม่ได้ถ้างูเร็วอื่นก็จะนั่นนั่นเร็วอ่ะหรือไม่เป็นไรยกปลอดภัยก็แบบมันว่าไข่ปลอดภัยดีกว่าได้ในโลกมันแตกมันอะไรไม่ได้โลกมันเข้าได้มันผูกโอ้ยนี่มันไม่คิดมันเข้าได้หรอโอ้ยแบบมันก็เก่งบ้านเรื่องที่บ้านนั้นที่บ้านพวกเขาทำมันก็ไม่บ้านปีเนี่ยเด็กบ้านปีอันนี้คือนี่มันก็ไม่พูดนะมันก็นี่มันเดินเข้าไปอยู่ในใต้ช่วงที่ว่าเป็นโซนน่ะเข้าไปงูไปนั่งเยี่ยวเลยงูเลยไหลมีดูเลยน้ำโคเลยพวกกัดมันก็น้ำโคเลยดูน้องกระเต้นไปเยี่ยวเลยแล้วต้องไม่เห็นเลยได้กับหัวมันเลยมันเยี่ยวไว้น่ะไว้หมดเลยตีตกเยอะรู้ว่าตายถูกฟาดลงเมตรทั้งนี้นั่นเดี๋ยวมันจะเป็นใหญ่เลยนี่เพิ่มไม่ได้การตัดให้เทน้ำลดนั่นเลยอย่างบ้านเองแต่ก่อนเนี่ยมันอยู่ทั้งโลกเนี่ยมันจะไหลก็เลยมีโอกาสเข้าได้ไหมเราเข้าได้เลยเข้าได้โดยเองมันอย่างบ้านเองเข้าไม่ได้อย่างบ้านผมเข้าได้แต่ก็บอกก็ไม่มีเข้าเลยว่าอยู่แล้วเนาะเดี๋ยวมันเอาไปแบบได้นิดเดียวไปไหนกันเขาต้องการทีเดียวมันแน่นโม่มันคือนี่ต้มไว้ตูดไหมเหรอ ต้มอะไร เด็ด โอ้ ใส่ไฟแล้วก็ขึ้นนอนไง